รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรครับติดตามการช่วยเหลือหนูน้อยพิการขาขาดจากมะเร็งกระดูกครับได้คิวทำขาเทียมเร็วๆนี้นายวิทยามากปานรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรเดินทางไปยังโรงเรียนบ้านน้อยปึกอุทิศนะครับที่อำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรเพื่อติดตามช่วยเหลือเด็กหญิงณัฐพรบุตรน้อยอายุ8ปีซึ่งพิการเนื่องจากถูกตัดขาในปี 2560 เด็กหญิงณัฐพรหกล้มขาซ้ายหักเมื่อเข้ารับการรักษาแพทย์พบว่าเป็นมะเร็งกระดูกจำเป็นต้องตัดขาข้างซ้ายและรักษาด้วยเคมีบำบัดหรือว่าให้คีโมนะครับปัจจุบันน้องเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3ยังคงต้องให้คีโมพร้อมกับเรียนหนังสือโดยมีครูเพื่อนครอบครัวให้ความช่วยเหลือเรื่องการเรียนเด็กหญิงณัฐพรมีผลการเรียนดีร่าเริงสดใสชอบทำกิจกรรมของโรงเรียนมีความใฝ่ฝันว่าโตขึ้นอยากจะเป็นครูครับทางด้านของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะครับก็บอกว่าทางด้านของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิจิตรได้ให้ความช่วยเหลือครอบครัวนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแล้วก็รอคิวขอรับขาเทียมจากโรงพยาบาลเชียงใหม่อย่างไรก็ตามครับในวันที่1 กรกฎาคมนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านน้อยและโรงพยาบาลบางมูลนาคจะได้นำตัวเด็กหญิงณัฐพรมาที่โรงพยาบาลพิจิตรเพื่อทำขาเทียมพิเศษโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นพร้อมกันนี้ครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็ได้มอบสิ่งของไม่ว่าจะเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็เงินช่วยเหลือจากกองทุนคุ้มครองเด็กให้กับครอบครัวของน้องณัฐพรเรียบร้อยแล้วครับนะครับรวมทั้งงานของโครงการที่จะเกิดขึ้นนะครับในถ้าเกิดว่าในที่สาธารณประโยชน์ปีนี้หลายโครงการที่ทำส่งเข้ามาให้พวกผมพิจารณา